ดี๋ยวเล่นตลกให้ฟังข้ามเวลาไปก่อนโอเคไหมครับเอาไม่ตลกโอเคฮะ ตอนนี้คนไข้ปลอดภัยแล้วนะครับคุณเป็นญาติคนไข้หรือเปล่าครับใช่เหรออันนี้กระเป๋าใครอ่ะหลบนิดนึงลูกอยากเล่นบทมันนี้มานานแล้วบทอะไรบทที่ในละครมันชอบมีแบบหมอที่แบบเข็นๆมาแล้วว่าญาติคนไข้รอข้างนอกนะครับแล้วก็เราชาเดินออกมาแล้วก็บอกว่าแน่นอนอยู่แล้วญาติคนไข้ป่ะครับเสาหลักสนใจด้วยนะครับอยากเล่นบทนี้มานานแล้วอ่ะผมขอแสดงความเสร็จความดีด้วยนะใช่ไหมเขาจบแค่นี้ใช่ไหมเขาจบแค่เขาทำเสร็จใจแล้วก็จะเดินกลับไปเลยใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันครับไม่เคยเจอสถานการณ์นี้ไม่เหมือนในละครทั่วไปใช่ไหมอ่ะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ครับผมชื่อเรื่องว่า replay ย้อนรักเก่าให้เรารักใหม่ต้องรีบพูดก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวลืมโอเคreplay นะครับย้อนรักเก่าให้เรารักใหม่ก็เป็นซีรีส์ชุดครับผมมีทั้งหมด3เรื่องด้วยกันนะครับครับผมแต่ละเรื่องก็มีความรสชาติที่แตกต่างกันไปอันนี้ก็คือบอลภูวินนะครับก็จะเป็นนักบินครับผมเตนิวก็จะเป็นคุณหมอครับผมส่วนจอร์จกับกวินก็จะเป็นนักแข่งรถครับผมแต่เรื่องราวโดยสังเขปมันเกิดจากการว่าสังเขปนะเกิดจากการที่เรามีแก๊งกัน3คนนี่เป็นฟิลแก๊งอีลิทไม่อีกครับลูกคนรวยไฮโซแล้วกันไฮโซเหมือนกันแต่เราเป็นแก๊งที่เหมือนโตมาด้วยกันอะไรเงี้ยเป็นแก๊งพี่น้องแล้วก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปทำอาชีพอย่างที่บอกก็อันนี้เป็นนักบินใช่ไหมครับผมก็เป็นหมอแล้วก็จอร์จก็ไปเป็นนักแข่งรถแล้วต่างคนก็ต่างไปเจอสถานการณ์ของตัวเองเป็นเรื่องความพังพินาศบางอย่างในชีวิตมาแล้วก็ความฉิบหายแล้วก็มาเจอกันปุ๊บตัดสินใจย้อนเวลากันกลับไปก็เพื่อไปแก้ปัญหาของแต่ละคนใช่ครับซึ่งเรื่องของแต่ละคู่ก็จะเป็นแต่ละช่องกันด้วยใช่ครับผมอย่างของพวกเรา2คนก็จะเป็นสืบสวนสอบสวนดราม่านิดนึงของพี่จะเป็นก็จะเป็นแนวแบบความรักมีโรแมนติกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยส่วนอันนี้ก็จะเป็นแนวแบบแอคชั่นอะไรเงี้ยแข่งรถครับผมใช่กลิ่นน้ำมันเครื่องอันนี้กลิ่นยาอันนี้โอเคกลิ่นยาอันนี้กลิ่นเครื่องบินกลิ่นอากาศโอโซนใช่ครับกลิ่นเครื่องบินเขาดูจากอะไรแต่ละคู่ที่แบบได้เลือกในพาร์ทอาชีพอะไรอย่างเงี้ยน่าจะความเหมาะสมครับเพราะว่าตอนแรกเตกับนิวก็อยากจะเป็นนักแข่งครับผมแต่ว่าเขาเรียกเราจะบิดยังไงรูปพรรณสันฐานนะเนอะเราอาจจะไม่ได้เหมาะคือหมายถึงว่าฟิกเกอร์เราอาจจะคืออันนี้เขาบอลทูบีนิดนึงเรื่องความเป็นแบบนักแข่งชื่อเรื่องก็เทพเจ้าเจคิดว่าเทพเจ้าเตได้ปะก็คือมันก็ยังไม่เข้าอาจจะยังคือให้ผมไปทำเป็นหมอมันก็อาจจะสรีระร่างกายคนมือสั่นก็อาจจะไม่เหมาะคือจับปุ๊บแต่ตัวคนแค่จะบุบไปเลยเพราะล้อตัวใหญ่ทำให้คนไข้เจ็บกว่าเดิมได้ใช่ครับแล้วนอกเหนืออาชีพผมรู้สึกว่าก็คือคาแรคเตอร์ของแต่ละคนด้วยแหละครับผมที่ทำให้แบบแต่ละคนมารับบทพวกนี้แต่พอนึกออกใช่ไหมครับหมายถึงว่า2คนนี้เป็นนักบินอะไรก็เนอะนึกออกสิเขาให้ดูไพลอตกันแล้วเมื่อกี้ใช่หมายถึงว่าแบบดูเหมาะอะไรเงี้ยเนอะโอเคกวินครับผมครับพี่เตอยากฟังเสียงกวินอยากฟังเสียงผมกวินในเรื่องคือเป็นนักแข่งที่เป็นแบบมือโปรใช่ป่ะคู่แข่งกันก็คือเก่งทั้งคู่ครับแต่ว่าคู่แข่งกันเขาโมซี่ใครชนะนะเพราะผมเป็นแชมป์ตลอดโอเคพอเสียแชมป์เองก็เลยอยากไปย้อนเวลาเนี่ยอันนี้คือปัญหาที่อยากย้อนเวลาคือเรื่องนี้ส่วน2คู่นี้ก็เป็นอันนี้เป็นเรื่องแบบโดนยัดเงินเข้าไปในซูทเคสครับผมคือโดยปกติเวลาเราเดินทางไปต่างประเทศเขาจะห้ามพกเงินเกินแบบจำนวนอยู่ซึ่งอันนี้เกินครับผมก็เลยต้องไปสอบสวนว่าใครเป็นคนยัดเงินเป็นปัญหาของคนรวยอีกคือพกเงินเยอะเกินพอโดนแล้วเหมือนแบบเหมือนไม่โอเคโดนจับอะไรก็เลยไปเจอกับเพื่อนๆเนี่ยแหละที่มีพี่สงกรานต์กับพี่เจก็เลยต้องย้อนกลับอดีตนะเพื่อไปแก้ใช่ครับประวัติของผมก็คือทำคนไข้ตุยก็เลยอยากจะย้อนเวลากลับไปอะไรเงี้ยใช่เหมือนเป็นแนวใหม่ที่แบบค่ายไม่เคยทำมาก่อนไม่ใช่จริงๆก็มีคือมันครบรถเนาะเรียกว่าครบรถดีกว่าใช่เคยมีซีรีส์ชุดแต่ว่ามันก็คนละแนวกันนะเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบฟีลแบบย้อนเวลาด้วยแฟนตาซีด้วยแล้วก็มีความคอมเมดี้ก็จะเป็นเหมือนตัวซีรีส์ที่เป็นวัยทำงานใช่มีความโตขึ้น GMMTV ก็จะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรั้วมหาลัยอะไรแบบนี้ครับยังได้อยู่นะครับอันนี้เป็นคิวของหมดเวลาแล้วเหรอครับหรือถ้าพูดถึงแบบซีรีส์ชุดของบ้านเราซะส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบ1เรื่องที่มันไปด้วยกันเนาะแต่อันนี้มันคือ3คู่3เส้นเรื่องแล้วก็3ช่องที่มันไม่เหมือนกันด้วยใน1ชุดแต่มันดันมีจุดลิงก์จุดเดียวกันที่เราเหตุการณ์ที่มาย้อนเวลาไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแล้วต่างคนต่างย้อนกลับไปแก้ไขเรื่องของตัวเองอะไรเงี้ยใช่ครับดังนั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นการดำเนินเรื่องที่ว่าเรียกว่าไปด้วยกันหมดซะทีเดียวแต่ว่าแต่ละคนก็จะมีเรื่องของตัวเองใช่ครับแต่ละคนเหมือนไม่เคยอยู่ในเฟรมเดียวกันเลยนะ
ผมเคยร่วมงานกับพี่จอร์ด อ่า เรื่องโคตรเหงาเรา2 คน จริงๆเราอยู่ ผม ใกล้ โค กั ต น รเคยร่วมงานกับจอร์จเลยครับ ผมเคยเล่นทูฟรีครับเล่นด้วยกันก่อน หลายเรื่อง ก็เคยร่ว กับ มงาน กวินก็ ผมเคยต่อยกับกวินด้วยใช่ โดนกวินต่อยใช่ไหม ไม่ หรือว่า ใครต่อยใครอ่ะ เฮ้ยพี่เต้ต่อยกวินเหรอ นี่ต่อยกวิน ผมต่อยกับคุณไม่ใช่เหรอ ใช่ใช่ ใครต่อยใคร ทีแรกเลยทีแรก ใช่ใช่ใช่กวินต่อยผมใช่ก็จะมีปอนเนี่ยแหละที่ เป็นครั้งแรก ใช่ คนนี้ก็ไม่เคยร่วมงานกับพี่เตพี่นิวกับพี่จอร์ดเหมือนกัน อ่า ไม่ใช่พี่กวิน ส่วนของผมก็ไม่เคยร่วมกับพี่จอร์ดกวิน แต่ว่าเคยเล่นกำลังเล่นสกาเลตกับพี่เต แล้วก็เคยเล่นเป็นน้องพี่นิวครับผมใน คอมเมนต์เหรอ ไม่ใช่ใน ว้าวว้าว เอฟเฟกต์ คิดว่าเคมีเราควรจะเป็นยังไงคะ น่าสนใจ น่าสนใจ สำหรับเรา เพราะว่าอยากร่วมงานกับพี่นิวมานานแล้วครับ ไม่เขามีเคมีบางอย่างของปอนกับนิวนะใช่ไหม ได้เลยคุณทีถ้าคุณซื้อบริษัทไปแล้วผมยังไงผมก็ทำงานกับคุณได้ เลิศเลยเหรอ เลิศเลยล่ะเธอ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคืออย่างถ้าใครเห็นในเทรลเลอร์ก็จะมีปอนเรียกพี่เตว่า อะไรวะ คือปอนไม่ยอมพูดประโยคนั้นสักทีครับคือในเรื่องมันต้องเป็นพี่น้องที่สนิทกันมากใช่ไหมครับเป็นรุ่นพี่น้องก็แบบคือ ยังไงล่ะ เขาให้ พี่ พูด มึง ว่าไอ้เฮียพี่สงใช่ไหม บอกว่าไอพี่สงแบบไอสงทำอะไรวะ ไอพี่สงไอพี่สงมึงทำไอพี่แต่มีมึงด้วยเงี้ยปอนก็แบบเหมือนแบบยังไม่แบบยังไม่ชินปากอะไร ก็ เงี้ย น่าจะมีอะไรน่าสนใจให้ได้ดู ใช่ ใช่ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของหลังกล้องที่เราต้องทำให้ปอนกล้าทำขึ้นมาครับ ครับ แล้วทำตัวให้มันหน้าด่านิดนึง อ่ะแล้วอยากรู้คุณจอร์จกวินคุณเจอกับเอ็กโทรดทั้งหลายมันจะเป็นยังไงบ้างคะ ก็ดีใจอยู่แล้วครับ เพราะว่าเหมือนจริง ๆ เราก็อยู่ในเซอร์เคิลเดียวกัน มีคุยกันบ้างแต่ว่าด้วยว่าทุกคนเนี่ยทำงานแล้วก็งานเยอะกันมากๆ ก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้แฮงเอาท์กันเท่าไหร่ แต่พอตอนที่เราไปถ่ายไพลอตก็รู้สึกว่าคลิกมาก แล้วก็วางแผนกันไปแล้วว่าเราจะไปแฮงเอาท์กันไปเรียนแบบไป ปรับเคมี รียนรู้ ปรับเคมี อะไรหลาย ๆ อย่างด้วยกัน ครับผม ไม่ยากครับ มีเวลาเยอะอยู่ครับที่ แล้วได้อะไรใหม่ๆด้วยเพราะอย่างเช่นแบบวันไพลอตเนี่ยอย่างพี่กวินก็พกกีตาร์มาลองก็เดี๋ยวน่าจะมีอะไรสนุกๆทำด้วยกันตอนที่ ใช่ ระหว่างถ่ายทำครับผม ใช่ครับ พกเปียโนมาด้วยแล้วกัน พี่ช่วยผมขนด้วยนะ อยากรู้ความท้าทายของแต่ละคนอะสำหรับเรื่องเนี้ยคืออะไรอะ ความท้าทาย ตอนถ่ายไพลอตในพาร์ทของพวกเราคือพวกเราไม่มีความรู้ในการกดพวกแบบ ในแต่ละอาชีพเป็นวิชาชีพอะไร ใช่ อย่างเงี้ย ครับผม กับตันก็จะมีความยากคือยังไงบ้างนะเหมือนมันดู เขาจะมีศัพท์เฉพาะ อ่า เทคนิค หลาย ๆ อย่างที่เรา ใช่ อาจจะไม่ใช่คนในสายก็ไม่คุ้นชิน เช่นเดียวกันเราก็เป็นหมออย่างเราไม่ได้เป็นหมอแท้เราเป็นหมอเทียมอยู่ ใช่ มันก็อาจจะแบบมีความแบบห่างอยู่นิดนึงแต่จริงๆเราก็แบบเรียนสายวิทย์มาเราก็พอเข้าใจบ้างแต่ว่า ใช่ หมายถึงว่าเราไม่ได้ทำงานทุกวันไม่ได้อยู่ตรงนั้นทุกวันมันอาจจะแบบห่างไกลตัวไป มันก็จะมีเรื่องเขาเรียกว่าอะไรหลายอย่างที่มันต้องทำให้ดู ให้มันถูกต้องแล้วมัน ค ก็ นเชื่อจริง ๆ ว่าเป็นหมออะไรเงี้ยหมายถึงว่าองค์ความภูมิอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่าง แว่นก็เชื่อแล้วนะ เหรอครับ ไม่นี่ไงครับเดี๋ยว เชื่อว่าเป็นหมอ เว้น เชื่อว่าสายตาสั้น 6 ปีก่อนถ่ายทำให้พี่เตกับพี่ดิว ใช่ ไป เดี๋ยวไป เรียน ครับ หมอให้จบก่อน ไปต่อเฉพาะทาง ใช่ครับ แต่สอบ ก็ค่อยมาถ่ายกันตอนปี แต่อาจจะ ที่ สอบเทียบก็ยื่นได้อาจจะเหลือ 5 ปี ใช่ ก็ซีรีส์นี้ก็อีก 5 ปีนะครับ ครับผม ใช่ครับเดี๋ยวเจอกันนะ ส่วนของจอร์ดกวินอันนี้ยากสุดเลยนะเอาจริง ใช่แล้วก็เดี๋ยวต้องคุยกับน้องโอมนะครับ อ่า ว่าน้องโอมเนี่ยเขา โปก็เพิ่งคว้าที่ 2 มาใช่ไหม GP ก็ ม เดี๋ยว อ เราไปดูไอ้ยลองทำไม่ได้มันเล่นมัน แล้วก็ ไม่น่ารักอีก เนี่ยก็เดี๋ยวจอร์ดกับกวินก็เตรียม ไปเรียนน้องโอม เตรียมซื้อนี่แหละครับ เดี๋ยวผมคิดมุกออกแล้วมันไม่น่า ซื้อมอไซค์ยัง ขอโทษครับ ซื้อมอไซค์มาหัดยัง โอ้ยซื้อมอไซค์เลยเหรอ ใช่ก็เดี๋ยว12นะครับเดี๋ยวจอร์ดเราซื้อมอไซค์กดมอไซค์ คือมอไซค์ก็ราคาหนึ่งนะ แต่เสื้อก็เป็นแสนเหมือนกัน เสื้อเกือบแสนนะครับ เสื้อชุดของมอไซค์ก็เป็นแส ก็ น ทุกเราทั้ง3คนต้องไปศึกษาวิชาอาชีพของ อืม แต่ละคนครับ ใช่ อย่างที่ยากเลยที่ผมรู้สึกว่าตอนถ่ายก็คือไม่ขำเพราะมันมี การ บางจั เข้าง หวะ ซีนร่วมกันแล้วไม่ ที่ ขำ แล้วมันมีคนเส้นตื้นอยู่ครับ มีคน คือนี่กับนี่ เอาจะไม่ อ๋อ ไม่ต้องบอกว่าใครไม่ทัน คือใครบ้างนะมีคนก็แค่2 คนปะ จริงๆแค่ ดู สอ ด งคน เพราะพูวินก็ไม่ค่อยเนอะ ไม่ค่อย นิวก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยครับ จอร์ดคือก็ไม่ค่อย ซีเรียสตลอดเวลา ใช่เราตั้งใจทำงานครับ คือจะมีเตกับปอนเนี่ยคือแบบหลุดขำกันอะ เวลาเจออะไรโดนเส้นนิดนึงก็ขำนะเช่นแบบเวลาพี่นิวแบบพูดลิ้นชันนี้ เราตั้งใจทำงานครับไม่ขับ ตอนถ่ายเทรลเลอร์คือเราเห็นภาพแล้วว่าถ้าออก สนุกครับสนุก ใช่ครับ ใช่ สนุกครับสนุกแน่นอน จริงๆ คือเราอาจจะแบบบางคนไม่ได้ทำงานด้วยกันแต่ว่าคุ้นชินแล้วก็คุ้นเคยกันอยู่แล้ว เพราะว่าเราเจอด้วยกันบ่อยๆครับในตามงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับผม แต่พาร์ทความรักจะไม่มีแบบวนละวนแบบโยงเส้นเลย อ๋อไม่ครับผม เพื่อนกัน เดี๋ยวผิดผีครับเดี๋ยวผิดผี จริง ๆ แล้ว 3 เรื่องมันก็คือ 3 เรื่องของแต่ละคู่ครับผมแต่ว่าอยู่ในจักรวาลเดียวกัน คือลำพังเรื่องที่ตัวเองต้องกลับไปแก้มันก็ ครับผม วุ่นวายมาก อย่าให้มีทุกคนอย่าให้มีเส้นเรื่องมาซ้อนอื่นเลยครับ ครับผม ครับ อ่ะปีหน้าเปิดกล้อง
ไม่แน่ใจเหมือน เป็ กัน น ครับ ต้นไป 2026 เป็นต้นไปครับผม ก็เดี๋ยวรอดูกันครับผม ใช่ โอเคงั้นเดี๋ยวตัวแทนก็ได้ค่ะฝากแล้วกัน เฮ้ยผม เรื่องนี้ ขออนุญาตเดี๋ยวนะผมฝากติดตามเรื่องนี้นะครับผมรีเพย์ย้อนรักเก่าให้เรารักใหม่นะครับผมก็ใช่ไหมวะไม่ใช่เหรอครับ ใหม่ให้เก่าลง ย้อน ย้อนรักใหม่ให้เก่า ให้เรารักใหม่ ย้อนรักเหมาเลยวะ ย้อนรักเก่าให้เรารักใหม่ถูกแล้วฉันถูกแล้ว ถูกแล้ว รีเพย์ฝากด้วยนะครับรีเพย์นะครับผมย้อนรักเก่าให้เรารักใหม่นะครับ ครับ ผ ผม ม ก็เรื่องนี้ครับเป็นซีรีส์ชุดนะครับมี3พาร์ทด้วยกันนะครับพาร์ทนักบินนะครับผมปอนภูวินครับพาร์ทคุณหมอครับเตนิวครับและพาร์ทนักซิ่งนะครับเป็นจอยกับกวินนะครับผมแล้วก็ขอฝากอย่างหนึ่งครับผมพอดีเป็นตัวแทนคนหาดใหญ่นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับช่วงนี้ครับน้ำท่วมทุกคนลำบากจริงนะครับก็ใครที่แบบช่วยเหลือใครได้ยังไงนะครับผมก็ช่วยกันเต็มที่นะครับผมก็ตอนนี้คือทุกคนลำบากมากจริงๆนะครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับนิดนึงครับ ฝากด้วยเขาเป็นเรื่องใหญ่จริงๆตอนนี้ ครับผม ครับผม ขอบคุณครับ ฝากด้วยนะคะ